จะไม่ขี้เหนียวกับเขาเลยของจะต่อจะไม่ต่อลงอ่ะต่อขึ้นน่ะใช่ไหม3 ใบ 102 ใบ 10ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยประเภทนี้เนี่ยเมื่อคืนนี้ไปนวดตรงเนี้ยเนี่ยซอยเนี้ยซอยโรงแรมเอเชียฉันก็ไปเหมากล้วยไข่เขาหมดเลยรถเข็นน่ะเหมาหมดเลยแล้วก็ซื้อร้านนู้นมาแจกร้านนี้ซื้อพวกซื้อส้มซื้ออะไรต่ออะไรอะไปแจกไอ้พวกที่ขายอะไรไอ้ไก่ปิ้งอะไรต่ออะไรแล้วซื้อไก่ปิ้งอะไรเนี่ยมาแจกพวกแม่ค้าอะไรก็อยู่ในซอยนั้นแหละอยู่ในซอยนั้นแหละใช่ไหม1,000อ่ะถ้าเป็นร้อยโอ้โหแจกดะเลยซื้อเนี่ยเมื่อคืนก็ไปเหมาวันนั้นแล้วก็ไปแจกนะคะฉะนั้นซอยนี้เขารู้ถ้าดิฉันจะนำปฏิวัติเนี่ยพูดคำเดียวว่าอาจารย์เอามาแจกเขารู้จักอาจารย์ใครไม่รู้แต่รู้ว่าเนี่ยอาจารย์เอามาแจกแล้วพวกร้านนวดนะคะร้านนวดเนี่ยกี่ร้านพวกรปภอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็รู้กันต่อเนี่ยซื้อโรตีทีก็30 อัน40 อันนะคะโรตีให้มันหมดเร็วๆกลับบ้านเร็วๆไปอะไรแต่อะไรพวกนี้แล้วก็พอได้มาแล้วก็ช่วยกันแจกนี่คือความสุขของดิฉันเข้าใจไหมที่มีโชคดีว่ามีอิสระพอที่จะทำได้อิสระพอที่จะทำได้นะคะแล้วก็อยากที่จะเล่าให้พวกเราฟังที่จะเอาไปทำพยายามเห็นมนุษย์พวกนี้คุณกว่าที่คุณจะเกิดมานี่นะอยู่แบบร่ำรวยอะไรต่ออะไรอย่างนี้ได้ในอดีตชาติของคุณอาจจะเกิดมาจนก็ได้อาจจะเกิดมาจนแล้วก็ทำบุญอะไรสักอย่างที่คืนนั้นคุณรวยแต่คนจนเหล่านั้นในอดีตชาติของเขาอาจจะเกิดมารวยก็ได้ใช่ไหมแต่มาทำอะไรสักอย่างที่ทำให้เขาเกิดจนฉะนั้นตราบใดที่เราอยู่ในสังสารวัฏตรงนี้นะคุณคุณเกิดมาหมดแล้วอะหมดแล้วทุกอย่างคุณผ่านมาหมดไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนเป็นกษัตริย์เป็นยาจกเป็นอะไรคุณผ่านมาหมดแล้วเพียงแต่ชาตินี้คุณโชคดีมาเกิดเป็นเนี่ยชนชั้นกลางที่แล้วก็อยู่สบายหน่อยแต่ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะเกิดมาอีกเนี่ยจะไม่เป็นอย่างนี้แต่คุณไม่เอาแล้วล่ะคุณไม่กลับมาเกิดอะไรคุณไปแล้วไปนิพพานเข้าใจไหมฉะนั้นพยายามมองเนี่ยชีวิตอย่างนี้แล้วก็ให้ความสำคัญกับคนดิฉันเคยเขียนในหนังสือเล่มไหนนะเล่มหนึ่งเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง London Burning เนี่ยนะมีธีมหนึ่งที่เขาเรียกว่าสื่อดีมากเลยนะคะว่าอะไรนะเดี๋ยวจู่ๆนะมันจะมีอะไรไฟไหม้ขึ้นมาโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวก็ถูกแจ้งว่าเนี่ยโรงพยาบาลนี้ไฟไหม้เนี่ยบ่อยพอกลับมาจริงๆมันเป็นโฟลส์อะลาร์มคือไม่มีไฟไหม้จริงฉะนั้นเขาก็สืบนะว่าใครนะที่เป็นคนเนี่ยนะทำไอ้โฟลส์อะลาร์มเนี่ยขึ้นมาปรากฏว่าไปเจอคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นคนเช็ดหน้าต่างใช่เขาเนี่ยเป็นคนที่ไป activate ไอ้ตรงนี้เนี่ยที่ให้คนดับเพลิงมาแล้วก็เลยไปถามเขาว่าทำไมอยู่ทำเช่นนี้แล้วเขาพูดไงไหมเขาบอกว่าคุณรู้ไหมว่าชีวิตของผมมันน่าเบื่อแค่ไหนชีวิตของผมมีแต่การเช็ดกระจกอยู่แถวนี้อยู่แถวประตูอยู่แถวนี้แล้วคนเปิดประตูออกมาไม่มีใครสังเกตเห็นผมเลยไม่มีใครเห็นผมว่าผมมีความสำคัญอะไรทั้งสิ้นผมก็เป็นเนี่ยเหมือนกับเป็นหัวหลักหัวต่อตรงนี้เห็นไหมทุกคนต้องการที่จะเป็น somebody ทั้งนั้นฉะนั้นผมเบื่อชีวิตของผมนะเบื่อจนไม่รู้จะเบื่อไงก็เลยคิดว่าทำอะไรที่มันตื่นเต้นทำให้มันตื่นเต้นกันเนี่ยให้มันยุ่งยิ่งให้รู้ว่าฉันเนี่ยเป็นคนทำฉันเป็น somebody ไหมฉันเนี่ยทำให้ใช่ไหมแต่ในที่ถูกจับได้อันนี้ดีมากเลยดีมากฉะนั้นขอให้คุณสังเกตเถอะคนเนี่ยนะยิ่งต่ำๆขำจะตายครั้งหนึ่งเนี่ยพวกคนกวาดถนนเนี่ยพอดีฉันเห็นปุ๊บเนี่ยนะจะเอามือคนกวาดถนน100เนี่ยนะยัดใส่มือเขาแล้วก็เดินหนีแล้วก็ปิดอยู่ไงแล้วก็ยัด2-3 ครั้งเนี่ยแถวไหนก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าทำไมเจอหน้าคุณทีไรคุณเอาเงินยัดใส่มือฉันทุกทีไม่รู้ว่าเป็นคนเดียวกันเขาปิดตรงนี้ไงเราก็คิดว่าเป็นคนละคนเขาบอกว่าเจอหน้าพี่ทีไรพี่เอาเงินใส่ให้หนูทุกทีเลยอ่ะเหรอคนเดียวกันเราไม่รู้นะคะแล้วตรงนี้คุณซื้อหนังสือดิฉันเนี่ยดิฉันก็เอาเงินของคุณมาผันออกไปเนี่ยให้กับคนจนนะคะโอเค
เหนื่อยแล้วไงตาปิดคุณดูนะคะดูภาพนี้เนี่ยให้คุณดูนะนี่เป็นมนุษย์คนที่2นะที่ไปเหยียบโลกพระจันทร์นะคะเอ็ดวิน โอลดรินถ้าเรื่องการเหยียบโลกพระจันทร์เนี่ยนะเป็นเรื่องโกหกตอแหลแสดงว่าคนพวกนี้นะจะต้องแบกความลับนี้ไว้โอ้โหมหาศาลเลยต้องแบกอย่างมหาศาลเลยแล้วคุณดูในช่วงบั้นปลายชีวิตเขาคุณเคยเห็นใครไหมที่ใส่นาฬิกา2 เรือนคุณเห็นไหมว่าเขาทำตัวเนี่ยสมศักดิ์ศรีของคนที่เป็นมนุษย์คนที่2เหยียบโลกพระจันทร์ไม่สมศักดิ์ศรีเลยใช่ไหมดูการแต่งตัวของเขานะคะคือว่าถ้าสมมุติพวกนี้นะเป็นเรื่องโกหกตอแหลโอ้โหคนพวกนี้นะเก็บความลับนะแล้วปล่อยให้คนเนี่ยกลับจากเนี่ยพอพวกเขาเนี่ยกลับมาจากโลกพระจันทร์เข้าโอ้โหทั้งโลกเลยนะทั้งโลกเลยโอ้โหคือฮามากเลยนะโอ้โหมันเก่งมากแล้วถ้ามันโกหกตอแหลนะโอ้โหบาปกรรมฉะนั้นนี่คือลักษณะของคนที่ข้างในอ่ะเสียแล้วอ่ะวิปลาสแล้วคุณเห็นไหมเนี่ยเอ็ดวิน โอลดรินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลายเป็นคนติดเหล้าแอลกอฮอลิกกลายเป็นคนติดเหล้าแล้วมารู้เนี่ยตอนหลังพวกนี้เกี่ยวกับเรื่อง flat earth ทั้งสิ้นเลยนะที่มารู้ก่อนที่เขาจะไปเหยียบโลกพระจันทร์น่ะแม่เขาฆ่าตัวตายเพิ่งมารู้ซึ่งมันอาจจะเกี่ยวข้องในแง่ที่ว่าแม่เขาอาจจะรู้ว่าเรื่องนี้นะมันกำลังหลอกลวงชาวโลกรับไม่ได้ใช่ไหมนี่แม่นะแต่อันนี้ไม่ได้มาเปิดเผยตอนหลังแต่ดูสิชีวิตในวัยชราของเขาเนี่ยสมศักดิ์ศรีไหมของการเป็นนักบินอวกาศของอพอลโล 11ที่ไปเหยียบโลกพระจันทร์เป็นคนที่2แล้วสิ่งหนึ่งที่แปลกรู้ไหมสิ่งหนึ่งที่แปลกมากก็คือว่ามีนักข่าวคนนี้นะคะเขาบอกว่าติดต่อกับนักบินอวกาศทุกคนที่ไปเหยียบโลกพระจันทร์มาแล้วในโครงการอพอลโลจะขอสัมภาษณ์ที่จะทำสารคดีอันนี้นะคะแต่ก่อนที่สัมภาษณ์เขาไม่ได้เอาทุกคนมารวมกันแล้วก็คือเจอกันแต่ละคนแต่ก่อนที่จะสัมภาษณ์เนี่ยนะขอให้ทุกคนเนี่ยนะเอามือเนี่ยวางลงในพระคัมภีร์ไบเบิลนี้ว่าสิ่งที่คุณจะพูดเป็นเรื่องจริงและเป็นเรื่อง is the truth and nothing but the truth โอเคคุณรู้ไหมไม่มีใครกล้าแตะไบเบิลหนีทุกคนเลยแล้วออกมาในลักษณะก้าวร้าวแล้วก็มีคนนี้ไม่ใช่โกรธอย่างเดียวนะต่อยนักข่าวต่อยเลยไปดูสิคลิปเนี่ยเห็นกันชัดๆเลยถ้าเขาไปเหยียบโลกพระจันทร์จริงเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนาแหละขณะในศาลนี่นะมันก็เหยียบกันมันก็โกหกตอแหลกันทั้งนั้นแหละแต่มันก็จับไปก่อนไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมแต่พวกนี้นะไม่มีใครกล้าเลยแสดงว่าพวกนี้นะที่จริงนะเขาต้องเชื่อว่าพระเจ้านะมีจริงเรื่องของพระเจ้าคือพระธรรมชาติเจ้านี่แหละที่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยทั้งสังคตะธาตุอะไรเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าแต่ตรงนี้พระเจ้าโยนให้อจินไตยเนี่ยคุณไม่ต้องถามไม่มีใครรู้ไม่ต้องถามยังไงธรรมชาติเจ้าจะต้องเหนือทุกสิ่งเขาจะไม่ให้เราเข้าใจทุกอย่างเลยเข้าใจไหมฉะนั้นเรื่องความลับของพระเจ้าเนี่ยนะพวกนี้จะต้องรู้มากกว่าเขาถึงไม่กล้าไงไม่มีใครกล้าอย่างน้อยจะต้องมีสักคนน่ะที่ว่าโอเคใช่ไหมถ้ามันไม่มีอะไรปกปิดน่ะก็คัมภีร์ไบเบิลน่ะจะไม่อะไรก็แตะไปสิแต่แปลกไหมไม่มีใครกล้าแตะแล้วโกรธทุกคนวิ่งหนีทุกคนไม่ร่วมมือด้วยวิ่งหนีแล้วคนนี้บ้องละติงต้องไปแล้วเนี่ยคนนี้ต่อยเลยเนี่ยแล้วดูการแต่งตัวของเขาแล้วเวลาที่มาพูดทุกวันนี้เขายังเชิญเขาเนี่ยนะไปพูดอะไรต่ออะไรแต่ดูโอ้โหคลิปของเขาไม่ได้สมศักดิ์ศรีเลยไม่ได้สมศักดิ์ศรีของการเป็นนักบินอวกาศมนุษย์คนที่2ที่ไปเหยียบโลกพระจันทร์น่าเศร้าฉะนั้นถ้าพวกนี้นะคะมันเป็นเรื่องหลอกลวงแล้วโอ้โหคุณนาซาเนี่ยก็คือหลอกลวงหมดเนี่ยหมายความว่าสถานีอวกาศตรงนี้
นะข้อเท็จจริงอันหนึ่งว่าสถานีอวกาศตรงนี้ไปตั้งอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เรียกภาษาอังกฤษจำไม่ได้นะแต่อุณหภูมิอยู่ที่ระดับ 2,000 องศา 2,000 องศาแล้วก็เซลเซียสนะคะแล้วก็วัตถุอะที่ทำเนี่ยไอ้พวกเนี่ยไอ้สเตชันตรงนี้มันเป็นพวกอลูมิเนียมเป็นพวกอะไรต่ออะไรที่มันบอบบางนะคะที่มันเมลที่ 600 องศาเซลเซียสแล้วมันไปอยู่ใน 2,000 องศาได้ยังไงไปอยู่ใน 2,000 องศามันดูแล้วบอบบางมากเลยฉะนั้นทั้งหมดเลยทั้งหมดโอ้โหแล้วนาซาแต่ละปีนะคะได้งบเนี่ยนะจากรัฐบริการบัดเจ็ตของเขาเนี่ยคุณเป็นบิลเลียนเลยนะ1,000 ล้านน่ะภาษีประชาชนน่ะเป็นพันล้านน่ะที่ไปป้อนให้กับนาซาแล้วนาซาเอามาเล่นเกมเด็กๆอ่ะมันเล่นเนี่ยขี่รถเล่นเด็กเล่นเนี่ยเอามาโอ้โหคุณเอ้ยที่โลกนี้มันอะไรกันแล้วคนจนเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยรอบนี้นะ40% นะที่อยู่ในระดับ poverty line poverty line เนี่ยนักบินของสายการบินของอเมริกาเขาเรียกอะไรนะอยู่ในเตแอร์ไลน์อะไรคุยไม่น่าเชื่อเลยว่าไพลอตนะนักบินนะเขาจะต้องมีฟู้ดสแตมป์ฟู้ดสแตมป์อะต้องมีคูปองที่จะไปแลกอาหารน่ะเป็นไปได้ยังไงโอ้ยฉะนั้นตรงนี้แหละคุณระบบการศึกษาของโลกตอนนี้นะคุณพอหอมปากหอมคอเข้าใจไหมพอหอมปากหอมคอนะคุณอย่าไปเวอร์กับมันเนี่ยนะมากจนเกินไปเพราะสิ่งที่เขาอัดให้คุณเนี่ยเราไม่รู้มันโกหกตอแหลอะไรแต่อะไรแล้วโอ้โหฉันสงสารเด็กจะตายสงสารเด็กแล้วจะอยู่กันยังไงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรคุณได้ความรู้ที่ดีที่สุดของชีวิตไปละของโลกนี้ของจักรวาลนี้ไปละคือเรื่องนิพพานนะคะคุณได้ไปแล้วสัจธรรมสูงสุดแล้วคุณต้องรู้ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนโลกให้ดีขึ้นได้นอกจากความรู้ของพระเจ้า2 เรื่องเท่านั้นขันธ์ 5สติปัฏฐาน 4 2 เรื่องนี้เปลี่ยนโลกได้เปลี่ยนได้ทันทีเปลี่ยนได้ทุกคนเนี่ยนะพยายามเนี่ยอยู่กับฐานของสติพอข้างในสงบอยู่กับวิมุตติสุขแล้วคุณมีความรู้สึกอยากจะไปฆ่าใครไหมอะไรต่ออะไรไหมไม่ใช่ไหมแล้วจากตรงนี้แหละเนี่ยจากวิมุตติสุขข้างในของปัจเจกบุคคลถ้ากระจายไปเรื่อยๆนะมันก็คือ peace on earth เข้าใจป่ะนะคะแค่นี้เองง่ายจะตายมันไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะไม่มีอะไรซับซ้อนฉะนั้นถ้าใครนะคะเอกบอกว่าให้หมออูนออกมาพูดเรื่องสร้างสถาบันใช่ไหมพูดไปแล้วใช่ไหมที่หัดใหญ่ใครที่อยากจะทำนะคะอาจจะเป็นห้องอะไรแค่เราเอานิทรรศการดูวันนี้กินข้าวด้วยกันนะแล้วคุยกันนะคะแล้วคุณแค่เอาเนี่ยเอาความรู้พวกนี้ไปวางนิทรรศการอะไรต่ออะไรถ้าคุณอยากทำเนี่ยทำเลยโมเดลเรามีแล้วเนี่ยที่ภูเก็ตนะพวกไฟล์อะไรต่ออะไรแล้วถ้าสถาบันที่สารยาเสร็จเนี่ยเราก็จะกิจกรรมของเราก็จะมากขึ้นเข้าใจนะคะมันก็จะมากขึ้นแต่ว่าถ้าคุณทำแบบเล็กๆได้อย่างที่หมออูนจะทำเนี่ยนะห้องหนึ่งเนี่ยคุณก็ทำได้ทำอะไรก็ได้คุณให้ข้อมูลที่สำคัญอันนี้กับชีวิตมนุษย์ทุกคนให้มันกระจายออกไปให้มากที่สุดกระจายออกไปให้มากที่สุดแล้วช่วยเด็กให้มากที่สุดมันน่าเสียดายว่าการเมืองของเราระบบการศึกษาที่จริงนะแค่เอาเนี่ยภาคศีลธรรมภาคกฎแห่งกรรมหรือใบไม้กำมือหนังสือเนี่ยเล่มเนี่ยใครกลัวตายอะไรก็ได้ให้เล่มเดียวเนี่ยบังคับให้เด็กอ่านบังคับให้เด็กอ่านเข้าไปในระบบการศึกษาเนี่ยบังคับให้เขาต้องอ่านใช่ไหมเนี่ยภาคศีลธรรมภาคกฎแห่งกรรมเนี่ยบังคับเนี่ยถึงระดับมหาเถรเลยบังคับให้เขาต้องอ่านอย่างน้อยเนี่ยอัดเข้าไปอัดภูมิปัญญาที่มันถูกต้องเข้าไปให้คิดตามร่องแห่งธรรมตรงนี้นะเราพูดกันเรื่องว่าอะไรนะเจอรี่เชื่อไม่ได้เพราะมันหลอกลวงแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณจะคิดยังไงล่ะคุณจะใช้เจอรี่ยังไงนี่ไงคำตอบคือคิดในร่องแห่งธรรมเข้าใจไหมเจอรี่มันเชื่อไม่ได้แต่จะให้ปลอดภัยที่สุดคือคิดในร่องแห่งธรรมคิดในร่องแห่งธรรมตาม5 ข้อแค่นี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็พาตัวใจกลับบ้าน